สบายดีสบายดีเจ้าสบายดีเจ้าสบายดีไปก่อนไปก่อนไปดีไปดีสบายดีเจ้าสบายดีไปก่อนไปดีขอโทษจะซื้อหยังข่อยซื้อจอนแล้วซื้อบุญมีแมนบอแม่นแล้วเราซื้อบุญมีขอโทษจะซื้อหยังข่อยซื้อจอนแล้วซื้อบุญมีแมนบอแม่นแล้วเราซื้อบุญมีนี่แม่นไผนี่แม่นเมียข่อยนั่นแม่นไผนั่นแม่นหมู่ข่อยนี่แม่นไผนี่แม่นเมียข่อยนั่นแม่นไผนั่นแม่นหมู่ข่อยสบายดีสบายดีเอ greeting สบายดีเอสอเอสบายดี hello สบี เจ้าสบายดี hello the same ไปก่อนไปก่อน A goodbye B ไปดี ไปดี goodbye the same conversation 2 asking name A ขอโทษจะซื้อหยัง excuse me what is your name B ข่อยซื้อจอน my name is John A แล้วซื้อบุญมีแมนบอ his name is Bunmi right แม่นแล้วเราซื้อบุญมี yes his name is Bunmi conversation 3 identifying people A นี่แม่นไผ who is this B นี่แม่นเมียข่อย this is my wife A นั่นแม่นไผ who is that A นั่นแม่นหมู่ข่อย that is my friend អូខេទីចុងក្រោយគឺយើងអានទាំងអស់គ្នាហើយយើងទូទាយសាមើលថាតើគេអានថាម៉េចណាជាភាសាឡាវ A lesson 1 conversation 1 grading អូខេถามការถาม grading A สบายดี สบายดี hello B เจ้าสบายดี เจ้าสบายดี hello A ไปก่อน ไปก่อน goodbye B ไปดี ไปดี goodbye the same conversation 2 asking name A
ขอโทษจะซื้อหยัง ขอโทษเจ้าซื้อหยัง Excuse me what is your name B ข่อยซื้อจอน คอยซื้อจอน My name is John A แล้วซื้อบุญมีแมนบอ ลาวซื้อบุญมีแมนบอ His name is บุญมี right B แม่นแล้วเราซื้อบุญมี แม่นแล้วลาวซื้อบุญมี Yes his name is บุญมี Conversation 3 Identifying people A นี่แมนไผ นี่แม่นไผ Who is this นี่แม่นเมียข่อย นี่เป็นเมียคอย This is my wife A นั่นแมนไผ นั่นแม่นไผ Who is that นั่นแม่นหมู่ข่อย นั่นแม่นหมู่คอย That is my friend โอเคสมบูรณ์จาน